สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพวกกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนพลาสติกนะครับเป็นแกลลอนประมาณ4 ลิตรเป็นแกลลอนทรงกลมนะครับผมบรรจุพวกน้ำยาล้างจานพวกน้ำยาเคมีใช้ต่างๆครับทีนี้เหลือจากการใช้งานแล้วบรรจุภัณฑ์มันพลาสติกเนื้อยังคงหนาครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับทีนี้จะนำมาทำของใช้ภายในบ้านครับของตกแต่งครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับ